สวัสดีค่ะเพื่อนๆพามาชมบรรยากาศทะเลหาดยินยอมนะคะเห็นไหมคะตอนนี้ตะวันใกล้รับขอบฟ้าแล้วค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนทำงานมาทั้งวันเหนื่อยมาทั้งวันแวะมาเที่ยวชมทะเลบรรยากาศดีดูแล้วสดชื่นสดใสกับฟ้าใสนะคะวันใกล้รับขอบฟ้าแล้วน้ำใสๆน้ำใสๆนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ